ดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาตกปลานี่ครับคุณนำทางอยู่แล้วครับต่อวัน2 วันนะครับมาตรงนี้หมายในปลาโปครับปลาโปนะครับหมายปลาโปมาตกลูกตัวตกลูกปลาจวดกันนะครับไม่รู้จะมีจวดไหมครับคิดว่าจะมีจวดไหมนี่ครับเดินไปครับนี่ครับเขาเลือกท่าเรืออะไรเนี่ยท่าเรือประมงองค์การพัฒนาประมงใจฝั่งพื้นบ้านประมงกระทรวงเกษตรและการเกษตรที่นี่เขาขายน้ำครับเอาคิดขายแล้วก็ขายอยู่โลกผมหวังว่าน่าจะมีร้านค้ามั่งที่อยู่ป่ายางแล้วร้านค้าไหนนะป่ายางหลาบกับหลาบเอาลมแรงแค่ได้โอ้ยน้ำขึ้นเต็มเลยครับดูครับนี่ครับนะไปหอนู้นเลยขับตาวิ่งฝั่งหอนู้นนะฝั่งมีไว้ตาอยู่ข้างนอกม่วงปูนี่ตรงนี้กันนะตรงนี้ดูพื้นนะอย่ากินคำวันนี้กินนะตามได้ป่าเยอะนี่ครับท่านผู้ชมครับขี่ม้าไปครับชมบรรยากาศก่อนนะครับแต่ลมค่อนข้างจะแรงหน่อยวันนี้นี่ค่อนข้างแรงเลยครับวันนี้มาชมกันนะครับเรามาตกปลาทะเลหน่อยทะเลแบบชายฝั่งนะทำไปบ้าๆบอๆไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะเอาชิบหายเอาครีมมาไปพุ่นเลยมันเลยไปพุ่นไปโอ้ยกระมงครับปัดอ่อนมองครับเป็นไงครับสนุกครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่ครับน้าต่อโดนอีกแล้วครับ EP อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอะไรครับโอ้ยอดจากครับท่านผู้ชมโอ้โหดูได้จริงเลยนึกก่อนดีนี่ครับท่านผู้ชมครับมันเป็นปลาภาษาใต้เขาเรียกปลายอดยะครับปลามั่วใช่ไหมครับแถวนี้เขาเรียกปลาอะไรปลามั่วไอ
เขาจะนิยมทำลูกชิ้นใช่ไหมลูกชิ้นอ๋อตัวนี้ตายเนี่ยนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยโยนเลยกดโอ้โหไอ้โจนนะครับโจนนะครับนี่ครับครับเอาเลยครับท่านผู้ชมอะไรโอ้โหตุ๊กก้าขึ้นมาโอ้นี่ก้ามาเนี่ยเบนมึงนี่ครับไปดูตัวอะไรครับตัวอะไรครับจ้องโอ้โหครับเอาเลยขึ้นมาเลยครับว้ายดูหน่อยครับเป็นไงครับตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่มาโอ้ยครับขอบคุณครับนะครับพุทธว่ามันมาตัวใหญ่เอาเหนียวเสียบ
ม่า ปล่อยนะครับกิบกระป๋องกระโอยกระโอยเลยครับเลยครับไปทำไมครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้เป็นไงนะเต่านี่ครับขึ้นมากินดูครับดูครับปลาแกะกวางของทะเลระนองนะครับถ้าเพื่อนๆอย่ามาตกก็มาได้นะครับตรงนี้เป็นท่าเรือท่าโพนะครับฝนตกด้วยครับกินนิดเดินนะครับฝนมันตกครับผมว่าจะซื้อหอยไปฝากเมียสักหน่อยครับหลานเลยครับทำแล้ววันนี้ถือว่ามันก็มันโอ้ยมีปูเยอะแยะเลยครับดูครับแต่อาจจะเห็นเพราะเขาผมดูไม่ได้โอ้ยปูเยอะจริงครับเก็บเลยนะต่อดูหอยแถวนี้เยอะนะครับนะต่อปูทั้งนั้นเลยนะต่อเนี่ยปูทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยบางสองคนแยกหายหมดครับวันนี้อะไรนี่แล้วครับโอเคครับขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณแฟนใจอย่าทิ้งเหมือนเดิมนะครับยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ